ครับนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับที่จันทบุรีผมมาวิ่งตอนเช้านะครับออกกำลังกายวันนี้รอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับตอนเช้าเมื่อวานมาทันพระอาทิตย์ตกวันนี้ตื่นแต่เช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเราวิ่งกันเลยเช้าอากาศสดชื่นมากครับ
นี่เนาะนี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว
เร็วๆมาเห็นไหม นี่มีใส่เสื้อคู่ก็มานะครับ น่ารักจังเช้ามีปลาทูขายด้วยนะครับ มีอาหารทะเลขายด้วยเช้าที่นี่ก็มีตกปลานะครับ เหมือนที่ผมไปชลบุรีก็เพราะว่าตกปลาตอนเช้านะครับอยู่ที่นี่ก็ตกด้วยเราเข้าไปดูกันปลาเยอะไหมครับ ไม่ค่อยเยอะครับมีแต่ตัวเล็กเช้าก็มีอาหารทะเลขายนะครับ นี่ลูกปลาทูค่ะ ปลาทูมันปลาทูหอมจ้ะ กิโล150อย่างเงี้ยเอา1 โล140 ไม่ได้ถือตังค์มาด้วย จะห้าไม่เป็นไร ลูกปลาคัสซานจ้าดูได้ค่ะยำวางไว้ไหน ครับ ผมว่าตื่นขึ้นมาแล้วว่ายน้ำตอนเช้านี่ดีนะครับ เพราะกลางวันร้อน ตอนเช้าอากาศสดชื่น
รอดูแสงแรกของวันครับพระอาทิตย์ขึ้นผมชอบทะเลที่จันทร์นะครับ อาหารอร่อยแล้วก็ถูกรสชาติดีมาก อากาศทะเลก็จันทร์นะครับอากาศทะเลผมว่าก็จันทร์นี่แหละเงียบๆสบายครับชอบเสียใจนะครับที่ตอนนั้นไม่ได้ตัดสินใจมาอยู่ทางนี้
นะครับจะพาไปเที่ยวสถานที่ในตัวแถวนี้นะครับเป็นหาดเจ้าหาดว่ามีสถานที่ที่เที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ